ขนมจีบทอดสวยมาก 72,900 บาทก็เอาอยู่เป็นกระเป๋าที่แบบยูนิคมากๆมันจะมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงอ่ะถ้าผู้ชายจะเปรี้ยวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูฟี่คูณอีกครั้งนึงนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิป Unbox นะครับซีรีส์ Unbox อีกแล้วเห็นถุงอย่างเงี้ยก็คือซีรีส์ Unbox นะครับวันนี้เป็นกระเป๋าที่ผมคิดว่าสวยมากแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเท่าไหร่นะเห็นครั้งแรกในถูกใจแล้วก็ไปลองแล้วก็ไม่คิดว่าจะเอาอยู่แต่ว่าก็เอาอยู่ก็ได้อยู่ก็เลยได้อยู่ที่แปลว่าได้นะไม่ใช่ความหมายอย่างนั้นก็วันนี้ก็จะมา unbox ให้พวกเราดูนะครับเห็นถุงข้างๆก็คงจะรู้แล้วว่าคือ unbox แบรนด์อะไรนะครับจริงๆแอบใช้ไปบ้างแล้วนะก็จะรู้ว่ามันแบบอารมณ์แบรนด์แทนนิดนึงอ่ะก็เดี๋ยวจะมา unbox แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับนี่โอเคก็คือซาวลองนะครับกล่องไซส์นี้เดากันได้ไหมว่าคืออะไรไม่ต้องเดาหรอกคงจะรู้กันแล้วแหละแต่เห็นปกกันเนาะ โอเคอันบ็อกซ์นะครับแกะก่อนปิ้งปิ้งคืออันนี้นะครับยังเป็นแค่ถุงผ้านี่นะครับชื่อรุ่นว่าเลอ37ไม่รู้ว่าออกเสียงฝรั่งเศสว่าไงเลอ37ไซส์มินินะครับแต่ว่าผมจะเรียกมันว่าน้องขนมจีบทอด ก็คือมันเหมือนขนมจีบเหมือนไหมล่ะคือมันเป็นกระเป๋าเหมือนทรงขนมจีบเนาะแต่ว่าเป็นขนมจีบทอดเพราะว่ามันเป็นทรงน้องแข็งเป็นทรงก็เหมือนกับเวลาไม่รู้ใครเคยกินขนมจีบทอดป่ะคือถ้าเป็นขนมจีบทั่วไปเดี๋ยวขึ้นรูปนะขนมจีบทั่วไปโอ้ยน้องตัดต่อคงแบบปวดหัวขนมจีบทั่วไปมันก็จะแบบไอตัวแป้งเกี๊ยวครับมันก็จะนิ่มๆหน่อยถูกป่ะห่อไส้หมูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาอันนั้นไปทอดไม่รู้จะหารูปได้ไหมนะไอตัวแป้งเกี๊ยวมันก็จะกรอบถูกป่ะแต่ว่าไส้มันก็จะนิ่มมันก็จะทำให้ตัวขนมจีบมันเป็นทรงซึ่งผมว่ากระเป๋าขนมจีบทั่วไปอย่าง LV หรือว่าอย่างโกยาหรืออะไรเงี้ยอันนั้นมันจะมีความเหี่ยวยู่ได้ แล้วก็รูดขึ้นรูดลงได้เหมือนเป็นขนมจีบว่าเขาเลยเรียกว่าขนมจีบแต่อันเนี้ยมันก็เป็นทรงคล้ายๆกันมีจับจีบสีข้างถลอกป่ะมีความจับจีบแต่มันเป็นทรงไงคือน้องมันเป็นทรงผมก็เลยเรียกว่าน้องขนมจีบทอดผ่านเปล่าวะมุกเนี้ยก็คือเนี่ยผมเรียกว่าน้องขนมจีบทอดนะแต่จริงๆมันคือชื่อรุ่นว่าเลอ37นะครับอันเนี้ยจริงๆแล้วเห็นครั้งแรกก็คือโรเซ่นะแบล็คพิงค์ใช้เดี๋ยวขึ้นรูปนะครับนะคือโรเซ่ใช้เข้าใจว่าใช้ตอน Pre-Fall 2023 ปีที่แล้วนะแล้วก็ตอนที่ไป Summer Fashion Show ของ 2024 ที่ปารีสนะเขาก็ใช้แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับคนละไซส์กันมันคือรุ่นนี้แหละซึ่งเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสวยคือมันเป็นกระเป๋าทรงแบบมีความขนมจีบแต่ว่าเอาไปทอดไงนะครับแต่ว่าโรเซ่เขาถือถูกป่ะทีนี้ผมก็เลยมันก็สวยดีแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่าก็เลยไปลองที่ร้านแล้วมันได้ก็เลยจัดมานะครับผมได้ใบนี้มาในราคา 72,900 บาทนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคานี้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้น72,900เนาะมันคือไซส์เล็กสุดก็คือไซส์มินินะครับจริงๆเขามีไซส์ small ซึ่งใหญ่กว่านี้หน่อยนึงจะราคา 93,850 เท่าที่เช็คล่าสุดมานะครับแล้วก็ไซส์ regular หรือว่าไซส์ normal จริงๆมันก็จะใหญ่สุดอันนั้นจะ 96,550 เหมือนก็เลยทรงเหมือนกันทีนี้น้องก็มีความลักษณะเป็นขนมจีบแบบบีบลงมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วน้องก็มีฐานเป็นแบบโลหะทองแบบเก่าๆหน่อย4 จุดนะทำให้เวลาวางกระเป๋าน้องตัวหนัง
ฐานนะไม่ไปโดนสัมผัสก็จะดีทำให้ฐานนะมันไม่เป็นรอยนะครับมีหูโค้งตรงเนี้ยแฮนเดิลเนี้ยติดกับกระเป๋าถอดไม่ได้นะครับถอดไม่ได้นะก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไปแล้วก็มีหูเป็นแบบนี้สองข้างเนี่ยนะครับซึ่งมีตัวล็อกคาซันเร่อันนี้โลโก้ไวท์เซลอะนะครับคล้องออกมานะไม่มีซิปไม่มีอะไรเวลาจะใช้งานก็คือเกี่ยวอันนี้ออกมาตามสเต็ปเห็นปะตัวเนี้ยเนี่ยนะครับก็คือเอาตัว L อ่ะหางตัว L อ่ะเกี่ยวก็จะปิดอย่างนี้ตอนใช้ก็ถอดออกมานะครับน้องก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยข้างในนี้จะเป็นเหมือนหนังกลับนะครับแล้วถ้าเป็นไซส์ regular หรือว่าไซส์ normal ที่ใหญ่ที่สุดอ่ะเขาจะมีเหมือนกระเป๋าตังค์อ่ะพาวช์เล็กๆอ่ะใส่มาด้วยแล้วก็มีสายคล้องมาด้วยแต่ว่าไซส์นี้เนี่ยคือไซส์มินิกับไซส์ small อ่ะจะไม่มีน้องกระเป๋าใบเล็กนะครับเพราะมันเล็กอยู่แล้วมันก็ใส่อะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็น้องจะมาพร้อมกับสายซึ่งสายอันนี้เดี๋ยวขอประกอบหน้าหน่อยนะหอมสายอันนี้ก็คือจะปรับได้จะมีตรงนี้เข็มขัดให้ปรับได้นะครับซึ่งจะมีรูทั้งหมดมีทั้งหมด4รูนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวเห็นปะก็จะมาเกี่ยวกับไอ้ห่วงวงกลมตรงนี้ก็จะได้เนาะมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งทำให้การใช้งานมันหลากหลายมากอย่างโรเซ่ใช้เขาถือถูกป่ะก็เป็นวิธีการใช้งานแบบที่1แล้วแต่ถ้าผมไม่ค่อยชอบถือเพราะว่ามันมือจะทำอย่างอื่นผมชอบใช้สายซึ่งสายก็คือเราสามารถโชลเดอร์ได้นะครับหรือว่าเราจะครอสก็ได้แล้วถ้าจะไม่ใส่สายเพราะเรารู้สึกเกะกะอย่างเงี้ยจะถืออย่างเดียวแล้วถอดไม่ออกก็ได้เหมือนกันคือผมว่ามันค่อนข้างมีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายนะครับดีเลยข้อดีคือว่าน้องมีความเป็นกระเป๋าที่แบบยูนิคมากๆไม่ซ้ำใครคือเป็นขนมจีบที่ทอดไงคือไม่ใช่ขนมจีบทั่วไปเป็นขนมจีบทอดถูกป่ะแล้วก็เป็นหนังสีดำมันก็จะเงาอย่างเงี้ยมันก็จะให้ฟีลลิ่งแบบตามสไตล์แซงมาลองมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงถูกป่ะตัดกับโลโก้ไวท์เซลสีทองทำให้มันมีแบบฟีลลิ่งของความแบบหรูหราแล้วก็selective นิดนึงค่อนข้างสวยคือกระเป๋าขนมจีบทั่วไปมันจะเป็นแบรนด์อื่นนะขนมจีบมันก็จะเป็นแนวแบบแนวหน่อยใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงก็คือสวยน่ารักไม่ซ้ำใครนะแบบแต่งตัวได้หลากหลายสนุกสนานเดี๋ยวเราจะมีพาร์ทสไตลิ่งให้ดูตอนท้ายด้วยนะครับคือมันแต่งตัวได้หลากหลายมากผมคิดว่าลุคที่รอดแน่ๆก็คือลุคที่เป็นแบบเดนิมนะกางเกงยีนแล้วก็ใส่บูทนะครับหรือว่าจะเป็นลุคแบบสปอร์ตตี้หน่อยก็ได้แน่ๆราคาก็ไม่ได้แบบแรงมากเวอร์คือราคาใบนี้ 72,900 มันก็ไม่ได้ถูกหรอกถ้าเทียบกับไซส์ขนาดกระเป๋านะแต่ว่าสมัยนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมกระเป๋าแพงมากคือแบบหาในราคาแบบ 50,000-60,000 นี่คือยากมากปกติก็จะแบบ8-9,000เป็นแสนกันหมดแล้วฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าใบนี้ราคามันยังคงแบบไม่ได้แรงมากข้อเสียมีไหมมีก็คือผมว่ามันไซส์นี้มันเล็กฉะนั้นมันก็จะใส่ของแบบไม่ได้เยอะมากแต่ยังไงก็ตามก็น้องก็ยังคงใส่ของได้มากกว่ารุ่นที่มันเป็นกระเป๋ากล่องโซเฟอร์ลิโนที่ผมเคยรีวิวหรือว่าซีลีนทริออมที่เป็นกระเป๋ากล่องอันนั้นใส่ได้น้อยจริงหรือว่า Dior Saddle ของผู้หญิงครับอันนั้นใส่ได้น้อยจริงอันนี้ยังคงใส่ได้ระดับหนึ่งนะใส่มือถือ iPhone รุ่น Pro Max ได้ใส่กระเป๋าตังค์ได้แล้วก็มันยังมีของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ไม่ได้จุมากแต่ว่าใส่ของที่จำเป็นได้ในระดับหนึ่งข้อดีข้อเสียวะข้อเสียคือมันอาจจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะแต่ถามผมว่ามันยังแบบไม่ได้รุนแรงเท่าบางใบเป็นรอยง่ายอันนี้คิดว่าจริง
คือถ้าเป็นอย่างรุ่นเลอแซงเอซที่ผมเคยรีวิวเลอแซงเอซซูเปอร์ครับใบที่แล้วอะอันนั้นนะผมคิดว่าหนังยังไม่ค่อยจะเป็นรอยง่ายเท่ารุ่นนี้นะคือด้วยความที่ว่าน้องเป็นคราฟสกินที่มันแบบชายนี่นิดนึงอะแล้วก็เป็นทรงที่ค่อนข้างแข็งถูกไหมขนมจีบทอดแข็งอะไอความแข็งตรงนี้เวลามันแบบเป็นรอยมันก็จะเห็นไงในขณะที่ถ้าเป็นเลอแซงเอซหนังมันเรียบก็จริงแต่ว่าหนังมันนิ่มกว่าแล้วพอหนังมันนิ่มปุ๊บอะมันไม่ได้เงามากมันไม่ได้แข็งมากพอมันเป็นรอยนิดหน่อยมันก็จะไม่ค่อยเห็นเป็นรอยยากกว่าอันเนี้ยเป็นรอยง่ายจริงนะครับคอนเฟิร์มแล้วก็ผมว่าอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เพราะว่าน้องไม่ได้มีซิปอะไรเลยคือน้องมีแค่ตัวเกี่ยวอันเนี้ยทำให้มันเป็นขนมจีบบิดออกมาฉะนั้นจริงแล้วว่ามันก็โดนล้วงได้เหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นไซส์ normal หรือว่าไซส์ regular ที่มันใหญ่กว่านี้มันก็จะล้วงอะไรได้ง่ายกว่านี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ต้องระมัดระวังคืออาจจะไม่ได้เหมาะกับการเดินทางไปต่างประเทศแล้วไปเที่ยวในที่ที่แบบคนเยอะเพราะมันอาจจะโดนล้วงได้นะแต่ว่าใดๆก็ตามมันอาจจะสะดวกในบางอย่างคือถ้าเป็นไซส์ที่มันเป็นใหญ่กว่านี้ผมคิดว่าอินเดียแรนมันก็คือหยิบของเราเองก็หยิบของได้ง่ายคือไม่จำเป็นต้องแบบปลดล็อกอันนี้ตลอดเวลาก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทีนี้เรามาดูลุคที่เรามาแมทชิ่งกันคืออันนี้เป็นกระเป๋าผู้หญิงจริงๆแล้วคุณผู้หญิงใช้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ผมจะขออนุญาตแนะนำถ้าผู้ชายจะเปรี้ยวแต่งตัวแบบใช้กระเป๋าแบบนี้ของผู้หญิงนะครับเราจะทำอะไรได้บ้างลุคแรกเนี่ยเป็นลุคที่ผมเรียกมันว่าเป็นสตรีทก็คือมันจะมีความแบบกรันช์นิดๆสปอร์ตตี้นิดๆเอาอะไรหลายอย่างที่มันดูอาจจะไม่ได้เข้ากันมากเอามาผสมรวมกันอาจจะแบบแหวกแนวหน่อยซึ่งพอมันแหวกแนวปุ๊บพอเราใช้กระเป๋าที่มันแหวกด้วยเพราะผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าใช้กระเป๋าอย่างนี้ใช่ป่ะพอเราแต่งตัวแหวกแล้วมาใช้กระเป๋าแหวกมันก็เข้ากันได้ดีนะครับผมแต่งตอนนั้นเป็นกางเกงขาสั้นเดนิมของ Adidas นะแล้วก็เสื้อเชิ้ตโอเวอร์ไซส์ของ Balenciaga นะครับด้วยความที่เกงยีนเป็นสีฟ้าเสื้อเป็นแนวขาวฟ้าก็ทำให้มันไม่ได้แบบแตกออกไปมากคือมันยังมีความคือมันเอา2สิ่งที่มันดูไม่ค่อยเข้ากันมารวมกันแต่ว่าเราใช้โทนสีใกล้กันมาช่วยกันตอนนั้นใช้หมวกสีดำธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ใส่รองเท้าสนีกเกอร์ New Balance ถุงเท้ายาวหน่อย New Balance อย่างเงี้ยใส่แว่นกันแดดนิดนึงก็ผมว่าก็เข้านะก็ได้ก็คือลุคแรกเป็นสตรีทสไตล์ลุคอันนี้ก็คือแต่งตัวแบบกรันช์หน่อยแล้วก็แหวกหน่อยแต่งตัวแบบแนวเอาขาสั้นกับเชิ้ตแขนยาวโอเวอร์ไซส์มารวมกันก็ใช้กับกระเป๋าที่มันดูแบบแหวกมันก็ได้ลุคที่2เนี่ยผมชอบมากเหมือนกันเป็นสปอร์ตี้ลุคก็คือเห็นจากการที่โรเซ่เขาใช้เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะคือโรเซ่เขาใส่ตอนเขาใส่สเวตเชิ้ตถูกป่ะคือสเวตเชิ้ตสีเทามันจะมีความเป็นแบบสปอร์ตี้นิดนึงถูกป่ะแคชชวลแบบสบายอะไรเงี้ยผมก็เลยดัดแปลงโดยการเป็นสปอร์ตี้ลุคแต่ว่ามันร้อนเราอาจจะใส่สเวตเชิ้ตไม่ได้ผมก็เลยใช้เสื้อโอเวอร์ไซส์ Adidas นะครับมันก็มีฟีลแบบเสื้อบอลนิดนึงเป็นลายทางขาวดำอย่างเงี้ย Adidas นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะแล้วก็ใส่กับกางเกงเดนิมสีดำ Adidas แบบขาดหน่อยนะก็ได้นะครับก็เข้ากันดีนะคือสปอร์ตี้มันก็ได้กับไวท์แซลเหมือนกันนะแต่ว่าต้องระวังคือสปอร์ตี้อย่าไปใช้สีที่มันแบบหลายสีผสมกันเกินไปใช้สีสดได้แต่ว่าอาจจะแบบเลือกได้แค่ 2-3 สีแล้วการจับคู่สีนะครับก็จะช่วยได้เนี่ยผมแบบ play safe โดยการเป็นคู่สีแบบขาวดำนิดนึงนะก็คิดว่าไปได้เลยแล้วมันจะมีทาแนวแบบเส้น3เส้นของ Adidas มันก็จะแบบทำให้ลุคเราดูแบบมีอะไรขึ้นมาไม่ได้เพลนอย่างเดียวทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะจับคู่กันได้ลุคที่3เนี่ยไม่แน่ใจตอนแรกแต่พอใส่จริงๆก็พอได้นะเป็นแบบ relaxing summer นะครับคือเป็นฟีลแบบสบายๆผมเลือกใส่เสื้อโปโลของโคเวอร์แนทของเกาหลีนะครับเป็นแบบผ้าขนหนูนิดนึงแล้วก็เป็นลายแบบลายเส้นสีขาวกับสีเนวี่สลับกันนะครับแล้วก็ใส่กับกางเกงน่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีตัวใหญ่ๆหน่อยสีน้ำตาลเบจนะครับ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบผมว่าก็เป็นซัมเมอร์นะใช้กับน้องใบนี้ก็ได้เลยแต่ว่าผมทำให้มันดูมีอะไรขึ้นมาบ้างจากการกลัวว่ามันจะเพลนเกินก็เลยใส่สีที่มันสดขึ้นมาอันหนึ่งชิ้นหนึ่งก็คือหมวกอันนั้นคือหมวกเอมิสสีแดงแล้วก็เป็นปีกสีเบจมันคอมพลีเมนต์ให้ลุคมันแบบมีความซัมเมอรี่มากขึ้นอ่ะใส่แว่นใส่อะไรเงี้ยมันจะได้ดูแบบเพลย์ฟูลอะไรเงี้ยก็ใช้กับใบนี้ก็ได้เหมือนกันลุคที่4เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้ใส่แต่ว่าผมหารูปเรฟเฟรนซ์แล้วกันนะเดี๋ยวแปะรูปเรฟเฟรนซ์คือลุคที่4เนี่ยเป็นเดนิมกับบูทมันก็จะเป็นฟีลแบบเท่ๆหน่อยแล้วก็แบบมีความเพลย์บอยดักนิดนึงตามสไตล์แซงวอลองอ่ะจะเป็นบลูจีนหรือจะเป็นแบล็กจีนก็ได้นะครับจะเป็นกางเกงสแล็กสีดำตัวใหญ่ๆแฟร์ๆแบบขาม้าพริ้วๆหน่อยแล้วก็ขายาวๆใช่ป่ะแล้วก็ใส่บูทให้มันสูงหน่อยอ่ะใส่เสื้ออาจจะเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ใส่เดนิมแบบโอเวอร์เชิ้ตทับหรือว่าจะใส่ผ้าซิลที่มันแบบพริ้วๆหน่อยอ่ะนะมีความเป็นงานกลางคืนนิดๆกลมๆหน่อยๆสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แต่ว่าต้องข้อควรระวังคือห้ามแต่งพอดีตัวมากต้องแบบอาจจะไม่ถึงกับโอเวอร์ไซส์อาจจะแบบรีแลกซิ่งหน่อยนะคือห้ามแต่งตัวเรียบร้อยพูดง่ายคือถ้าเราใส่เสื้อเชิ้ตผ้าซิลแล้วมันพอดีตัวมันจะกลายเป็นแบบมีความเป็นแบบลุงกำนันอ่ะซึ่งไม่ได้ไงคือเราไม่ได้อยากเป็นลุงกำนันหรือว่าเราอยากเป็นแบบคนแต่งตัวเท่ๆมันก็เลยต้องแบบใส่เสื้อให้มันแบบดูแบบไม่ได้ตั้งใจมากใหญ่ๆนิดนึงแต่ด้วยความที่มันเป็นเซลล์แล้วมันเป็นแบบสีดำอ่ะมันก็จะคอมพลีเมนต์กับความเป็นแซงวอลองอ่ะออกขึ้นมาได้เนาะแนะนำว่าอย่าใส่หลายสีคือใส่สีสดได้แต่ว่าสีสดอ่ะควรจะมีแบบไม่เยอะเกิน3หรือ4สีนี้ก็ไม่ควรผมว่าก็3ก็พอแล้วเทคนิคอันนึงจริงๆแล้วนี่ชวนคุยนอกเรื่องก็คือมันจะมีเรื่อง personal color อันนี้ผมไปเรียนมาที่เกาหลีเดี๋ยวจะมาทำบล็อกให้ดูจริงอยู่ในคิวแหละคืออันนี้มันดีมากเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยก็คือพอเรารู้ว่าตัวเราอ่ะมีคาแรคเตอร์ยังไงเราจะรู้ว่าเราอ่ะใช้สีไหนแล้วมันจะเหมือนกับแบบ maximize ตัวเราอ่ะทำให้ตัวเราแบบดูดีหน้ามันจะใสผิวมันจะดีขึ้นมาเลยซึ่งอันเนี้ยคือผมจะเริ่ม adapt เรื่องการใช้คู่สีอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราแต่งตัวได้ออกมาง่ายและดูดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องพยายามด้วยนะอันนี้เมาให้ฟังก่อนไม่ได้เกี่ยวกับกระเป๋านี่คือสไตลิ่งของเลอ37นะครับ4แบบมาให้ดูเนาะเป็นการบ็อกซ์ด้วยบอกว่าเป็นกระเป๋าใบที่น่ารักมากไม่ได้ฮิตขนาดนั้นด้วยก็ถ้าเราใช้ก็คือผมว่าแตกต่างแน่นอนกลิ่นหอมด้วยประมาณนี้นะครับเป็นคลิป Unbox YSL เลอ37หรือว่าน้องขนมจีบทอดของผม น้องขนมจีบทอดของผมโอเคไปแล้วนะครับอย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปช่องของผมนะครับลูฟี่คุณแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ